สิหนาวจัดที่แท้ทรูหวัดดี มีโพนี่อยู่ในนั้นบ้างไหม ดูไม่เหมือนโพนี่เลย เขาอาจเป็นหน้าใหม่ก็ได้ ไม่นะ ยังไม่ให้กระเช้าขอต้อนรับสู่แม่ทัพเดย์อย่างสนิทด้วยจังเลย ไม่เอานะพี่ซี่ดึงสติหน่อยสิ ดูเจ้านี่นะ เจ้ามวนนี่จะเพิ่มความอร่อยหนุบหนับขึ้น 36%โอ้ยทึ่งจนพูดไม่ออกเลย โอเค ซันนี่ของขวัญเพื่อนใหม่ของกระเช้าผลไม้ไม่มีเวลาอธิบายขอกล้วยด่วนเลย โอเค เอาหลอดแบบใหม่ไปสิ ฉันให้ฟรี เอาใจรักนะบาย รู้ไหมทวิชถ้ำแห่งนี้น่ะมีอย่างหนึ่งที่ฉันรู้สึกอยากขอบคุณมันด้วยนะ ไม่มีพวกโพนี่ไง สวัสดีเพื่อนใหม่ เดี๋ยวอัลลูราเหรอ อ๋อเธอเองเหรอ เธอเข้ามาทำอะไรที่นี่กัน ก็ประตูเปิดอ้าอยู่ เธอนี่แหละที่เป็นคนทำลายเครื่องรางโนวาสิ่งเดียวที่จะสามารถปลดปล่อยฉันจากดินแดนรกร้างที่มีแต่ไอ้น้ำนี่ได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจรู้ไหม แต่ว่าฉันเอานี่มาให้ด้วย บางทีเราอาจเป็นเพื่อนกันได้ละมั้ง ฉันไม่อยากได้ผลไม้ของเธอหรอก และแน่นอนว่าไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเธอเหมือนกัน ทีนี้ก็ใส่หัวออกไปซะ นี่แหละหนาวจัดที่แท้ทรูอู้เพื่อนใหม่นี่นะไปเอาหนึ่งในของขวัญสุดจึ้งมาต้อนรับดีกว่า เพราะมันไม่ใช่หลอดธรรมดาทั่วไป แต่เป็นวิถีแห่งชีวิตเลย นี่เพื่อนใหม่เราจะบอกว่าไม่มีเวลาอธิบายขอกล้วยด่วน แต่เธอเพิ่งออกไป รักนะบายรักกล้วยจังเลยนะ ต้องสุดยอดเย้มันเพอร์เฟกต์แล้วล่ะ ขอบใจรักนะบายน้ำตา นี่หยุดนะ ซันนี่ซิปพิมเพื่อนใหม่ เดี๋ยวรอก่อน เธอเอากระเช้าผลไม้พวกนี้ไปให้ใครกันแน่ฮะ ฉันยังไม่รู้เหมือนกันซิปบารูนี่ แต่เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ในถ้ำน้ำแข็งน้ำใจด้านล่างชายหาดน่ะ โอ้เรารู้จักใครที่ชอบน้ำแข็งบ้าง อลูราเธอต้องอยู่ให้ห่างจากถ้ำนั้นนะอีซี่อลูราเป็นตัวอันตรายแถมเธอยังทำลายเครื่องรางโนวาอีก ฉันแน่ใจว่านางต้องแบบแอบโมโหเธออยู่แน่ เพราะแบบนี้ฉันถึงต้องให้ผลไม้กับเธอเพื่อเป็นการขอโทษไงเชื่อพวกเธอคนนี้ก็คิดว่าไปหาตายรักนะ ไม่ต้องห่วงเราจัดการเอง สวัสดีจ้าอารูราฉันแวะเอาผลไม้มาให้ด้วยนะ พอกันทีฉันเหลืออดแล้วนะ ทั้งเธอทั้งกีบเท้าเขาม้าและความอยากเป็นเพื่อนจะตัวสั่นหน้าสะอิดสะเอียนนี่ อุ้ยโอเค ฉันสัญญาว่าจะไม่กลับมาอีก หรือไม่ก็ ฉันก็แค่ทำให้แน่ใจว่าเธอจะไม่กลับมารังควานฉันอีกก็ได้ นี่ปล่อยฉันออกไปนะเฮ้ยมันแอบหนาวอยู่นะเนี่ยช่วยด้วย นี่ ปล่อยเธอไปนะ คิดออกแล้ว ทำตามฉันนะซิส จัดไปจ้าความกล้าหาญความมั่นใจ นี่อลูรา การขน ไม่นะ ว้าวฮีโร่ทั้งสองของฉัน ไม่ใช่เวลาฉลองนะอีสเร็วเข้า ใส่หัวไป แล้วก็อยู่ให้ต่างกัน